วันนี้ก็มาเจอกับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับครับผมซึ่งหนึ่งพาเรามาที่เป็นบ้านจัดสรรในโครงการนะโดยโลเคชันเนี่ยอยู่ท้ายซอยด้วยแล้วก็หน้าตารูปลักษณ์ภายนอก exterior เนี่ยเราเห็นเลยว่ามันเป็นบ้านจัดสรรแหละแต่มันมีการต่อเติมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงคือไม่แน่ใจว่าพูดได้ไหมว่าเหมือนอารมณ์ประมาณแบบมีการแบบevolve มีการวิวัฒนาการเปลี่ยนร่างเป็นแบบโอ้โหอีกร่างนึงขึ้นมานะให้เล่าถึงแบ็คกราวด์ก่อนนะว่าทำไมมาทำบ้านหลังนี้ได้ครับก็เริ่มต้นเนี่ยเจ้าของบ้านเนาะก็เข้ามาหาเราโดยที่ว่าน่าจะดูรายการนี้แหละรายการแก๊ปนี่แหละที่เป็นต่อเติมบ้าน Terrazzo House ครับจริงๆเขาไม่ได้อยากทำบ้านต่อเติมจากบ้านจัดสรรแต่เขาอยากสร้างบ้านหลังใหม่บนที่แปลงใหม่แต่เขาย้ายมาจากต่างจังหวัดเนาะมาสร้างครอบครัวมาย้ายที่ทำงานมาอยู่ที่นี่โจทย์สำคัญก็คือว่าเขามีลูกยังเล็กตัวเองก็ออกไปทำงานทั้งสามีภรรยาก็จะมีลูกที่ต้องอยู่กับตายายแล้วก็โลเคชันที่มันเหมาะสมพอไปซื้อที่ปลูกบ้านเองครับมันจะไม่ได้ความรู้สึกปลอดภัยสบายใจอะไรเงี้ยครับเวลาอยู่บ้านจัดสรรมันก็มีแบบ security มีอะไรเงี้ยแล้วก็มีชุมชนอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญที่สุดคือไอ้แปลงเนี่ยเป็นแปลงที่อยู่ตรงข้ามบ้านน้องชายเขามันก็กลายเป็นว่าตอบโจทย์ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างใกล้ที่ทำงานนะฮะอยู่ใกล้ญาติมีคนคอยดูแลมีเรื่องความปลอดภัยที่มาลงตัวอีกนิดนึงก็คือว่าที่ดินแปลงเนี่ยของบ้านจัดสรรโครงการเนี่ยมันเป็นบ้านที่มีที่ดินเหลืออยู่กว้างที่สุดในหมู่บ้านละข้างหน้า8 เมตรตรงปลายนี่แคบลงมาหน่อยเหลือสักประมาณ4 เมตรครับแต่ก็แลกอยู่กับ1 เรื่องก็คือว่าถึงมันจะดูปลอดภัยแต่มันก็เป็นบ้านท้ายซอยของบ้านจัดสรรด้านหลังของหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอะไรก็ได้อาจจะเป็นรั้วที่เชื่อมกับถนนอาจจะเป็นรั้วที่เชื่อมกับถนนหรือโครงการอื่นๆโครงการอื่นหรืออาจจะกลายเป็นบ้านคนอื่นบ้านชาวบ้านเวลาเราไปซื้อเราก็ต้องดูเนาะแต่ว่าที่ดินรกร้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเลยเป็นที่มาของว่าบ้านท้ายซอยก็โจทย์ของบ้านหลังนี้แรกๆก็จะเป็นเรื่องของว่าบ้านสำหรับ all age ก็เป็นบ้านที่ผู้สูงอายุอยู่ได้นะครับรองรับการใช้รถเข็นแล้วก็เด็กก็อยู่ได้แฮปปี้ไม่อันตรายแล้วก็ยังมีเจ้าของบ้านที่ยังต้องการบ้านสวยๆที่ฟังก์ชันเรื่องพวกนี้เป็นรองนึกออกไหมคือมันต้องหาบาลานซ์ตรงกลางครับก็คือเขาก็สนใจเรื่องของดีไซน์เรื่องของสุนทรียะที่เกิดขึ้นในการอยู่อาศัยด้วยซึ่งพอต้องทำเป็นบ้านเอลเดอรี่เนี่ยหรือเป็นบ้านสำหรับเด็กเขาก็กังวลเหมือนกันว่าใครจะเข้าใจเขาที่จะบาลานซ์จุดตรงนั้นได้ซึ่งเราเองก็มาเติมเต็มตรงนั้นให้ครับทีนี้ให้หนึ่งเล่าถึงส่วนต่อขยายตรงนี้นะครับว่าของเดิมเนี่ยมันมีเนื้อที่ประมาณสักเท่าไหร่แล้วก็วิธีการคิดว่าเราจะใส่ฟังก์ชันอะไรไปในส่วนนี้บ้างรวมถึงงานดีไซน์ภายนอกครับว่าโอ้ทำไมออกแบบมาเป็นฟอร์มแบบนี้เชื่อมโยงกับตัวบ้านเดิมยังไงครับผมก็ที่ดินที่เราเหลือตรงนี้อันนี้ขอบเขตบ้านเดิมนี่ครับคือแนวนี้เลยแนวนี้ฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นสวนความยาวทั้งหมดเนี่ยแปลงที่เนี่ยมันก็ขนาดประมาณ20แปลงที่ดินนะแต่แปลงเนี่ยมันเป็นแปลงท้ายซอยนะก็จะกินไปตรงเล็กหน่อยก็ประมาณ24ครับคือวิธีที่คนต่อเติมบ้านทั่วๆไปนะครับเขาคิดกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการสร้างพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ยึดพื้นที่ใช้สอยเดิมของบ้านแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยใหม่ปัญหาของมันเนี่ยก็คือว่าคนอยู่อาศัยต้องหาวิธีเข้าไปใช้ในที่ใหม่คือมันไม่ได้เหมือน rearrange journey ของการอยู่อาศัยนะฮะตรงนี้น่าสนใจใช่เพราะคือวิธีการคิดคือเหมือนกับว่าใช้คำว่าเหมือนสร้างส่วนเกินออกมาแล้วนะส่วนต่อเติมซึ่งมันอาจจะเป็นส่วนเกินที่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วแล้วมันก็กลายว่าของเดิมไม่ได้ถูกจัดระเบียบใหม่ทั้งที่จริงๆนั่งเล่นเดิมคุณอาจจะขยายออกไปได้กินข้าวขยายไปได้อะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเป็นเพราะเรื่องต้องเข้าใจสเปซต้องเข้าใจสเปซต้องออกแบบรูทการใช้ชีวิตใหม่แล้วต้องเข้าใจคนอยู่ในบ้านทุกๆคนซึ่งบ้านแต่ละหลังจะไม่เหมือนกันซึ่งบ้านจัดสรรเนี่ยมันออกแบบให้ตอบโจทย์แบบคนหมู่มากพอดีแต่ว่าพอมันเป็นของเราโดยเฉพาะของคนแต่ละคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงอันนี้คือ1จัดผังใหม่เลยแหละจัดผังใหม่ครับก็คือเนื่องด้วยมีส่วนเพิ่มเนี่ยก็ต้องไปคิดว่าจะไปร้อยเรียงบ้านฝั่งเดิมยังไงเหมือนเป็นกระดุมเม็ดแรกเลยนะใช่ซึ่งวิธีการคิดมันจะอีกแบบนึงมันจะคนละเรื่องเลยครับมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของฟีเจอร์อาคารไม่ใช่แค่เรื่องพวกนั้นแต่ว่าต้องร้อยเรียงฟังก์ชันใหม่กับเก่าให้เชื่อมกันอย่างไร้รอยต่อครับทีนี้เรื่องของฟังก์ชันหรือว่าการจัดแปลงด้านในเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันทีหลังเอาเรื่องของภายนอกก่อน exterior ได้เลยมันมีการเชื่อมโยงกับบ้านเดิมยังไงคิดมาหลายอย่างฮะเราจะต่อเติมให้สอดคล้องกับบ้านเก่ามันก็เป็นคำตอบที่ใช่นะแต่ว่ามันก็เริ่มมานั่งคิดว่าแล้วเราจะทำบ้านใหม่ให้เหมือนบ้านจัดสรรทำไมแล้วก็กลับไปดูบ้านเดิมที่มีนะฮะเขามีการใช้ผนังทึบๆอยู่แบ่งสัดส่วนของช่วงเสาประมาณบ้านเขาเป็นบ้าน3ช่วงเสานะครับ
เขามีการใช้ผนังเนี่ยซ้ำๆกันอยู่ประมาณ3ช่วงในชั้นบนบ้างชั้นล่างบ้างผมเลยรู้สึกว่าถ้าเราใช้เล่นกับเพลนเนี่ยครับได้ประโยชน์หลายอย่างคือได้เรื่องของการป้องกันความ privacy เชิงสายตาเอาไป touch up กับบ้านหลังเก่าคือเดิมทีที่มันเคยมีครีบอยู่บ้างเป็นเกาะอิฐฉาบปูนทาสีเฉยๆเนี่ยผมก็ปรับรูปทรงให้มันดูสอดคล้องกับไอเดียใหม่ของเราครับทำภาษาให้มันชัดเจนขึ้นแล้วก็กลุ่มวัสดุอื่นด้วยใช่ครีบสูงจากข้างบนชั้น2เนี่ยจะหล่นลงมาถึงที่พื้นแล้วเป็นครีบยาวแล้วก็ซ้ำของตัวอาคารเราไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็ไล่ไปถึงบ้านหลังเก่าสรุปบ้านเดิมเนี่ยฮะเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะทุกอย่างไว้เหมือนเดิมภายนอกเนี่ยเราแค่เติมผนังครีบให้มันเป็นพอร์ชั่นที่เป็นสัดส่วนที่มันสอดคล้องกับบ้านใหม่แล้วก็เติมไปเรื่อยๆตามแต่ละมุมแล้วก็ใช้อิเลเมนต์ของเพลนตั้งแล้วก็ปลายเทปเปอร์ปาดออกมาหน่อยเนี่ยเพื่อให้มันรับกับสายตาไม่ให้มันขวางมากแล้วก็ซ้ำไปเรื่อยๆจนไปถึงสันขอบหน้าบ้านแล้วก็เป็นที่จอดรถเวลามองจากข้างนอกมาเนี่ยแก๊ปเลยจะไม่เห็นว่ามันเป็นบ้านจัดสรรเพราะไอ้ครีบตัวเนี่ยมันจะโดดเด่นหรือมันอาจจะปิดบังอำพรางอิเลเมนต์ของบ้านเดิมไปบางอย่างแล้วก็กลุ่มวัสดุที่เราเลือกใช้ก็เป็นกระเบื้องลายหินที่เล่นแพทเทิร์นทางตั้งนะฮะก็คือมีกลุ่มชิดแล้วก็กลุ่มห่างให้มันเป็นแพทเทิร์นซ้ำๆกันไปครับก็ถือว่าตรงนี้เป็นเอลิเมนต์หลักเลยทีนี้อย่างไอตัวครีบที่ทำเนี่ยนอกจากเรื่องของการกลุ่มวัสดุใหม่แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัวมุมขอบของมันเนี่ยฮะเราจะเห็นว่ามันมีความโค้งมนด้วยใช่แล้วก็ไม่ได้เป็นกระเบื้องครับอย่างแรกก่อนเราทำผนังที่ไว้สร้างความ privacy ถ้าเราถอยมายืนอย่างเงี้ยเวลาเรากำลังเข้าบ้านเนี่ยเดินผ่าน cover walkway มาเนี่ยเราจะไม่เห็นช่องเปิดเลยจะเห็นแบบผนังทีเนี้ยเราอยากให้ผนังเนี่ยมันดูสมูทให้มันดูค่อยๆแบบย่อลงไปฮะให้ดูค่อยๆลึกขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ไม่อยากให้เห็นเงามันชัดทีเนี้ยตรงปลายของผนังเนี่ยตรงฝั่งที่รับสายตาเราเนี่ยก็เลยปาดเอียงหน่อยเพื่อให้ความเรียบแทนที่มันจะตัดเหลี่ยมไปเลยฮะมันจะเปลี่ยนมุมนิดนึงก่อนแล้วค่อยไปมืดที่ข้างหลังถ้าเราปาดเอียงเฉยๆวิธีจบของมันก็จะแหลมก็อย่างที่เราเป็นคีย์คอนเซิร์นตั้งแต่แรกคือเป็นบ้านของ for all มีทั้งเด็กแล้วก็มีทั้งคนแก่เราก็อยากให้บ้านมันดูปลอดภัยแล้วเราคิดว่าการทำให้มันแหลมเนี่ยมันก็จะดูเท่ฮะดูสมกับที่เจ้าของบ้านเขาอยากได้แหละแต่สุดท้ายบ้านหลังนี้มันคือบ้านที่คิดถึงคนอื่นจริงๆแล้วมันมีปรัชญาฮะว่าลดความต้องการที่สุดของตัวเราออกฮะแล้วก็คิดถึงคนอื่นที่มาใช้บ้านแล้วก็ผมเลยตั้งใจจะทำให้มันเปลี่ยนอิเลเมนต์อย่างเห็นได้ชัดคือแทนที่จะใช้หินจริงๆฮะก็ไปใช้วัสดุอีกแบบนึงซึ่งมันก็สามารถหล่อขึ้นรูปได้ง่ายๆมันก็คือบัวคอนกรีตนั่นแหละครับแล้วก็ขึ้นรูปมาเป็นตัวโค้งแล้วก็เอามาติดตั้งเป็นชิ้นๆเวลาจับแล้วมันลื่นมือไม่อันตรายนะแล้วก็ทำให้เส้นมันชะลูดขึ้นไปไปสอดรับกับหลังคาที่แยกชิ้นออกมาเป็น4ชิ้นนะฮะเพื่อให้แสงธรรมชาติลงมาให้ภาษาของผนังกับเพลนตั้งกับเพลนนอนเนี่ยมันสอดรับกันครับจริงๆเมื่อกี้เราฟังแล้วเราชอบแนวคิดปรัชญาที่1บอกนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าตรงขอบเนี้ยมันทำได้หลายแบบเลยถ้า1อยากจะเน้นมันก็เป็นด้วยเป็นอะไรชัดเจนก็ได้อันนั้นก็อาจจะมีความตัวตนชัดเจนมากแต่นี้มันก็กลับไปที่เรื่องของครอบครัวเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในบ้านเลยใดๆด้วยนะแล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วยโอเคครับงั้นจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูมุมนี้เนี่ยก็จะให้1พูดถึงเรื่องของlandscape ได้เลยกับพื้นที่ส่วนจอดรถด้านหน้าได้เลยครับอันนี้เราเดินกลับมานะครับซึ่งคนที่ดูอยู่ก็จะได้เห็นไอตัวแนวของครีบที่เราคุยกันนะแล้วก็จะเห็นว่าส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนของบ้านเดิมเป็นบ้านจัดสรรนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้คือส่วนที่ต่อขยายครับก็คือบ้านจัดสรรเนี่ยมันจะมีที่จอดรถแล้วมันจะมีพื้นที่หน้าบ้านที่ส่วนใหญ่ทุกหลังเนี่ยต้องต่อเติมเป็นโรงรถอันนี้เป็นทั่วๆไปเลยอย่างโครงการนี้เขาไม่ได้มีหลังคาโรงรถมาให้ใช่เราจะเห็นว่าหลายบ้านก็จะดีไซน์รถเนี่ยจะเสียบเข้าไปข้างในใช่เข้าไปข้างในแบบครึ่งคันอะไรเงี้ยครับก็เราก็เอาโรงรถเดิมครับทำกลายเป็นพื้นที่ภายในก็เป็นพื้นที่ห้องสันทนาการห้องลูกอะไรเงี้ยคือทำเป็นห้องขึ้นมาเลยใช่แล้วก็เลยทำโรงรถใหม่โรงรถแล้วก็เลือกใช้
ภาษาเดียวกันกับตัวอาคารทั้งหมด ครับเนี่ยมองไปก็จะเห็นแบบระยะมิติของเพลนที่มันซ้อนกันไปเรื่อยๆแล้วก็มากลายเป็นตัวผนังของโรงรถด้วย2 อันผนังตรงเนี้ยก็เป็นผนังเดิมของอาคารจากข้างบนแล้วก็ต่อให้มันทิ่มลงมาที่พื้นเพื่อ repeat ภาษาเนี่ยให้มันแบบไปเรื่อยๆต่อกันงั้นแสดงว่า1ก็มองโรงรถว่าไม่ได้เป็นการต่อเติมหลังคาเท่านั้นแต่มองเป็นสถาปัตยกรรมไปด้วยเลยใช่นี่แหละคือตัวแทนของตัวบ้านเราแล้วก็เป็น first impression ของคนที่มาบ้านแล้วก็แม้แต่ตัวเราครับทีนี้ถ้าเราเจาะดีเทลด้านหลังนิดนึงครับตู้เก็บของตรงนี้เนี่ยคือเป็นเก็บรองเท้าหรืออุปกรณ์ทั่วๆไปอะไรเงี้ยที่ตรงนี้ครับยาวตลอดทั้งแนวเนี่ยประมาณ10 เมตรนะครับมันเป็นที่ที่ไม่ใช่แค่ตู้เก็บของธรรมดาแต่เป็นตู้ที่ลึกมากเลยพอที่จะเอางานระบบที่นี่ติดโซลาร์เซลล์ครับมีวอลชาร์เจอร์ซ่อนอยู่ในนี้หมดเลยแล้วก็รวมไปถึงว่าลึกพอที่จะเก็บของใหญ่ๆกล่องใหญ่ๆหรือแม้แต่รถของเล่นของลูกก็สามารถจักรยานเด็กอะไรได้หมดเลยครับแต่จะเห็นว่าจะมีตรงนี้ที่มีการเจาะช่องเล่นนิดนึงนะเพื่อให้มันมองทะลุมาเห็นส่วนด้านหลังเวลาเดินมามองทะลุช่องเล็กๆก็จะเห็นพื้นที่สวนที่แบบยังไม่เห็นเต็มๆแต่ถ้าอยากเห็นเต็มๆก็ค่อยๆเดินมาเรื่อยๆคุณจะเจอฝ้าเพดานที่ทำหน้าที่เป็น cover walkway ทั้งหมดนะครับเชื่อมต่อเพื่อเปลี่ยนแกนให้หลีดคนจากโรงรถเนี่ยเดินเข้ามาหาประตูบ้านที่เราสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นโครงสร้างที่ห้อยลงมาจากหลังคาเดิมนะแล้วก็เราพยายามดีลกับงานวิศวกรรมให้มันไม่มีเสาเลยโครงสร้างทั้งหมดนี้ก็ยาว20 กว่าเมตรโดยที่ใช้วิธีฝากไว้กับตัวโครงสร้างข้างบนบ้างแล้วก็ตรงนี้สังเกตที่เรายืนอยู่เนี่ยมันจะเคลียร์แล้วผมนั่งอยู่เนี่ยก็นั่งสามารถมองวิวสวนไปได้สุดลูกหูตาโดยที่ว่าไม่มีเสาสักต้นมาบังพอเดินมาเนี่ยก็จะเจอต้นพุทธกังหันเนี่ยฮะมาเวลคัมเราอยู่ทางขวามือทางซ้ายก็จะเป็นสวนกรวดนะฮะข้างหน้าก็จะเห็นผนังฮะที่ไม่ได้เห็นบ้าน อันนี้ก็คือคีย์ที่ว่าเราจะยังไม่รู้ว่าเรากำลังไปเจออะไรครับแล้วก็เราจะเลือกค่อยๆเดินไปตรงนั้นแล้วถ้าเราหันเข้าขวามือจะรู้เองว่ามันคืออะไรหรือว่าเราจะเลือกเดินเข้าทางขวาตรงนี้ก็เจอประตูทางเข้าหลังโฟเย่อันใหม่ที่เราครีเอทมันขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปซึ่งมันคือเจอร์นี่ของการเข้าบ้านที่มันสร้างสุริยภาพให้เราก่อนที่ไม่ใช่แบบเปิดประตูเข้าไปเหมือนบ้านจัดสรรทั่วไปครับส่วนแรกที่รู้สึกชอบก็คือเราคิดว่าเหมือนบางทีพอคนมองว่าถ้ามันเป็นบ้านจัดสรรอาจจะทำอะไรกับมันไม่ได้เยอะนะแต่เราว่า1ก็มาทำให้หลายๆคนที่แบบสมมติถ้าวันนี้คุณมีบ้านจัดสรรอยู่แค่ลำพังพื้นที่ตรงนี้คุณจะเห็นเลยว่าคุณใส่ใจกับหลายๆเอลิเมนต์ได้ใช่โดยที่ยังไม่ได้เริ่มทำบ้านจะไม่ได้เข้าไปในตัวบ้านอะไรอย่างเงี้ยทีนี้อยากให้เล่าถึงดีเทลของแลนด์สเคปนิดนึงอย่างมุมนี้นะครับจะเห็นว่ามีการเลือกหินซึ่งหินมันก็เป็นก้อนมนๆน่ารักนะใช่อย่างตรงเนี้ยเป็นหินลาวาหินภูเขาไฟจากอินโดเขามีประเทศเขามีภูเขาไฟเยอะก็จะเห็นว่ามันมีรูพรุนนะฮะเขาไปโม่จนมันมนนะทีนี้เวลาเราลองดูมันก็จะดูละมุนฮะมันจะดูเหมือนไม่ใช่หินเหมือนมะกะลองที่ผมชอบแล้วก็จริงๆสเปซตรงเนี้ยมันคือสเปซที่อยากให้เด็กเล็กมาเล่นฮะวัสดุนี่แหละเรามองภาพว่าเวลาเขามาเล่นเนี่ยมันจะไม่บาดเจ็บแล้วก็ไม่สกปรกครับหินเนี่ยก่อนจะเอามาวางก็คือล้างฝุ่นออกหมดเวลาโดนเวลาจับเวลาเหยียบก็จะนุ่มเด็กสามารถเอาเท้าเปล่ามายืนตรงนี้ได้เลยโดยไม่รู้สึกแปลกซึ่งพอเราขยับไปส่วนด้านหลังจะเปลี่ยนเป็นหินแม่น้ำครับกรดแม่น้ำเงาครับก็มันตรงนั้นมันจะขึ้นเงากับตัวน้ำเวลาโดนน้ำเข้ามาแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยมันจะสีมันจะเปลี่ยนแล้วมันก็จะแอบซอร์บน้ำตัวนั้นมันก็จะทำงานกับน้ำอีกแบบแล้วเราก็ไม่ได้ให้คนไปเหยียบครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแรมป์เนอะน้ำเดินขึ้นมาต่อเนื่องไปก็วิธีเดินเข้ามาถึงทั้งหมดเนี่ยจากตั้งแต่ถนนภายนอกครับจนมาถึงเข้าบ้านแล้วก็จนมาถึงตรงสวนแล้วแม้แต่ไปถึงต่อเนื่องไปที่บ้านของน้องก็จะไม่มีสเต็ปเลยครับก็จะresearch study พวกระยะห่างที่ล้อรถครับล้อรถเข็นอย่างนี้คือเข็นผ่านก็คือไม่มีการตกร่องตกอะไรอย่างตรงเนี้ยก็คือไม่มีการตกร่องหรือว่าช่องที่มันแคบประมาณนี้ฮะแล้วก็อย่างตรงเนี้ยก็ออกแบบให้เราอยากได้น้ำที่มันไหลผ่านเท้าเราไปฮะแต่ว่าก็เป็นระยะที่มันอยู่แค่2 เซนซึ่งถ้าเป็นล้อรถนี่ไม่ได้มีปัญหาระดับคนยกขาเนี่ยก็ไม่ได้ถ้าต่อให้ยกไม่ค่อยขึ้นนะครับก็ยังไปได้ง่ายครับตอนนี้หนึ่งก็พาเข้ามาภายในบ้านแล้วนะฮะครับผม
อยากให้หนึ่งเล่ากันเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงสเปซยังไงบ้างเพราะว่าเรามีแอบไปเห็นบ้านข้างๆซึ่งก็จะรู้มาว่าไอดีไซน์ตรงนี้ของบ้านข้างๆที่เป็นดั้งเดิมของทางโครงการเขาอะมันจะเป็นพื้นที่ดับเบิลรูมซึ่งเป็นส่วนของ living แต่นี่คือเปลี่ยนมาเป็นทางเข้าแล้วปรับให้เป็นโฟเย่แทนแนวคิดในการปรับเปลี่ยนทั้งเรื่องของ circulation แล้วก็เรื่องของ space หรือว่า first impression ที่คนเขาเข้ามาเจอมันถูกคิดจากอะไรบ้างโจทย์สำคัญของบ้านหลังนี้มันคือว่าทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกพิเศษเหมือนไม่ได้อยู่บ้านจัดสรรนะครับพอเราปรับมาตรงเนี้ยแล้วเราเดินเส้นไปดีๆเนี่ยมันก็จะมีจุดหมายตาตรงด้านหลังก็หันมาปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะมาเจอต้นบอนไซสนใบพายครับก็เป็นต้นฟีเจอร์ที่เราอยากให้คนมาเห็นนะแล้วก็มีน้ำรออยู่ด้านหลังซึ่งก็ใช้พื้นที่หลังบ้านจริงๆแล้วต้องใช้ว่าเป็นพื้นที่หลังบ้านสักแบบ2 เมตรที่มันเป็นเซตแบ็กแล้วก็มาทำเป็นแลนด์สเคปตรงนี้เองก็จะที่เคยเป็นดับเบิลสเปซของชุดโซฟาเนี่ยก็เปลี่ยนกลายเป็นโถงทางเข้าเก็บรองเท้าวางรองเท้าแล้วก็ทำให้เวลาเข้าบ้านแล้วรู้สึกโล่งไม่ได้รู้สึกเข้าบ้านจัดสรรอาจจะรู้สึกเหมือนเข้าบ้านใหญ่ๆสักหลังนึงประตูข้างหน้าก็เป็นประตูกว้าง1.80 สูงชนฝ้าแล้วก็เดินเส้นอินเทอร์เนียเนี่ยให้ต่อเนื่องขึ้นไปถึงชั้น2ฟีลลิ่งมันก็จะกลายเป็นเหมือนว่าเข้าแบบประตูขนาดใหญ่เข้าเกตเวย์ขนาดใหญ่ครับจริงๆเรื่องของการเดินเส้นอ่ะเมื่อกี้เราก็มีพูดตั้งแต่ภายนอกแล้วในส่วนของแลนด์สเคปพอมาภายในก็เห็นว่าหนึ่งก็มีการให้เส้นเนี่ยมันเชื่อมต่อกันในหลายๆเอลิเมนต์เลยอย่างตรงนี้มันมีอะไรบ้างที่พอจะเห็นเดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันมันจะมีที่นั่งที่หนึ่งทำเป็นแบบเหมือนลอยได้นะแล้วมันก็ต่อไปยังส่วนของเบนช์ข้างนอกใช่ไหมใช่การเดินเส้นทั้งหมดจริงๆแล้วมันเพื่อทำให้คนน่ะรู้สึกได้อยู่กว้างกว่าบ้านที่เราซื้อคือบางครั้งเราชอบซื้อบ้านเสร็จแล้วก็มีสวนแล้วเราก็ไปวางของเทคอนกรีตแล้วก็วางของเอาไปเป็นซักล้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันกลายเป็นว่าสวนที่เราหวังจะอยู่บ้านไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาวิธีคือต้องพยายาม connect ชีวิตคนเนี่ยเชื่อมโยงไปข้างนอกให้ได้ก็คือการเดินเส้นอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเบนช์อยู่ข้างนอกเป็นมานั่งใส่รองเท้าถอดรองเท้าเวลาอยู่ข้างนอกพอมาถึงข้างในเนี่ยก็จะเป็นเบนช์นั่งข้างในแล้วก็ถอดรองเท้าแล้วก็เป็นตู้เก็บรองเท้าพอดีแล้วก็สามารถนั่งแล้วก็เปิดถอดรองเท้าเก็บเข้าไปอะไรเงี้ยได้ครับและอย่างพวกเส้นขอบประตูต่างๆอะไรแบบเนี้ยมันก็มีการเชื่อมโยงหมดเลยนะก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับอย่างแบบร่องของพื้นเนี่ยก็มีการใช้เส้นเล็กเส้นใหญ่อย่างข้างนอกเป็นทรายล้างข้างในเนี่ยก็จะเป็นคิ้วสแตนเลสที่ต่อเนื่องจากข้างนอกเข้ามาข้างในครับคือจริงๆอย่างขนาดกระเบื้องมาตรฐานเนี่ยอันนี้60/60ใช่ไหมใช่ครับแต่ข้างๆมัน2ฝั่งจะเห็นว่ามันไม่ใช่60/60แอบตัดนิดนึงเพื่อเอาเส้นเข้ามาใส่พอมาถึงตรงเนี้ยมันก็จะเจออีกเส้นหนึ่งที่เป็นแกนนอนคือพาคนให้รู้สึกเปลี่ยนไปเป็นอีกแกนหนึ่งก็จะเจอเส้นฝ้าอีกทางที่มันตัดกันครับเดี๋ยวแม้กระทั่งพื้นไม้ตรงนี้ที่ตัดกันมีการเปลี่ยนวัสดุนิดนึงตรงนี้ก็เห็นว่ามัน define เป็นแบบทางสัญจรอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็อย่างฝ้าเพดานก็คือใช้ต่อเนื่องกันมาคือเส้นมันก็จะล้อกันไปครับตรง alignment ของตัวที่ซ่อนไฟก็จะเป็นความกว้างที่พอดีกับเส้นที่ล่องพื้นข้างล่างแล้วก็กลายเป็นราวกันตกของชั้น2ที่เวลาเดินผ่านไปผ่านมาครับแล้วทำไมตรงนี้ถึงตั้งใจให้มันเป็นทีๆแบบนี้ฮะซึ่งมันก็จะต่อจริงๆถ้าเราเห็นเนี่ยบ้านหลังเนี้ยมันจะใช้ออเดอร์ของเพลนกับเส้นเนี่ยค่อนข้างจะหนักแน่นนะก็คือเป็นแผ่นใหญ่ๆครับผมแค่คิดว่าเวลาเข้ามาถึงอินเทอร์เนียเนี่ยมันต้องมีส่วนที่ทำให้คนรู้สึกละเอียดขึ้นครับก็ทอนสเกลหน่อยใช่ทอนสเกลก็มันจะได้รับรู้ว่าเนี่ยกำลังเข้ามาถึงที่อีกฟีลลิ่งหนึ่งที่มันจะเข้าสู่ในบ้านพอมาเห็นอินเทอร์เนียข้างในก็จะกลายเป็นวัสดุที่มัน humble ข้างนอกมันจะดูเท่ๆข้างในมันจะดูเหมือนบ้านน่าอยู่ครับทีนี้ถ้าสมมติว่าเรามาสรุปแบบอาจจะเป็นเจอร์นี่นิดนึงก็ได้ว่าพอเดินจากที่จอดรถมาเนี่ยมันเป็นเส้นตรงเข้ามาแล้วหนึ่งก็มีเส้นที่เป็นแบบเหมือน cover way ยาวๆเลยนะที่เป็นแนวนอนมานะแล้วนี่ก็เจออีกแกนนึงนะปุ๊บแล้วพอมาในนี้ก็เป็นอีกแกนนึงอีกครับผมคือมันเล่นเส้น horizontal เนี่ย2แกน x กับ y พาคนเนี่ยไปหาจุดมุ่งหมายบางอย่างครับซึ่งมันเป็นการเพิ่มศักยภาพของการเข้าบ้านครับแต่ชอบที่หนึ่งใช้เส้นเนี่ยมันพาคนเดินไปจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามีการแปลงออกมาให้เป็นรูปธรรมชัดเจนนะตอนนี้ก็ให้หนึ่งพามาดูพื้นที่ด้านในต่อนะซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่คุยกันว่ามันมีการเปลี่ยนแกนนะใช่แล้วก็ฟังก์ชันมันก็จะแผ่ออก
ครับตามอีกแกนหนึ่ง ฮะ เดี๋ยวเรานั่งคุยกันเริ่มจากให้หนึ่งเล่าก่อนดีกว่าว่าแปลนเดิมของบ้านจัดสรรเป็นยังไงแล้วเปลี่ยนยังไงบ้างนะ แปลนเดิมเนี่ยมันจะจบอยู่ตรงผนังด้านนี้เนาะ อ่า แล้วทางเนี่ยก็เป็นบ้านเดิมแล้วตรงเนี้ยเป็นครัวกับห้องน้ำแล้วก็หมดละตรงนี้ประตูทางเข้าเดิมแล้วก็บันไดผมต้องการให้คนรู้สึกว่าบ้านน่ะมันยาวแล้วมันก็เป็นพาโนราม่ายาวขนาดนี้สแปนเนี่ยมัน3ช่วงเนาะ ครับ เสาเนี่ยมันอยู่ที่เดิมแล้วเสามันจะอยู่บ้านจัดสรรเนี่ยเสาแล้วก็จบที่ผนังมาชนเสาเราต้องการให้รู้สึกว่ามันกว้างพิเศษเราเลยย้ายแนวผนังนะครับหลุดออกจากเสาเพื่อให้เสา2ต้นเนี่ยมันดูลอยขึ้นมาหน่อยแล้วย้ายแนวกระจกเนี่ยออกไปข้างนอกเสาเหมือนชิปผนังออกไปหน่อยใช่ไหมใช่ครับก็นัยยะเนี่ยคือได้ความกว้างขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ทำให้รู้สึกตัวกระจกต่างๆเนี่ยมันดูหลุดออกจากตัวเสาครับแล้วก็มีการต่อเติมพื้นที่ภายนอกเป็นชานขึ้นไปหน่อยเพื่อให้รู้สึกว่าในบ้านเนี่ยมันยังมีที่ออกไปหน่อยครับแล้วก็ทำแลนด์สเคปต่อไปอีกก็วาง reflecting pond ไว้อันนึงแล้วก็มีที่ลึกขึ้นมาอีกหน่อยให้กลายเป็นบ่อปลาแล้วก็พาแกนไปทางนู้นอีกไปเจอกับตัวสวนขนาดใหญ่ที่ก็มีชิงช้าให้นั่งเล่นอีกประมาณนี้แล้วก็พอแกนมาอยู่ฝั่งนี้ครับก็จะไปเจอไอซ์แลนด์ขนาดยาวคือจริงๆถ้าดูปัจจุบันเนี่ยครับก็จะไม่เห็นเลยไม่รู้เลยว่าตรงไหนมันคือครัวไทยครัวฝรั่งเลยเราอาจจะนึกว่าเป็นตู้ขนาดใหญ่ที่แท้แล้วเนี่ยช่องเนียนๆหมดเลยนะใช่ที่แท้ถ้าเปิดตู้บานตรงนี้ไปก็คือไปครัวไทยครับแล้วถ้าสไลด์ตู้บานนี้ไปเนี่ยก็คือไปห้องน้ำครับจริงๆอย่างแปลนเดิมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะรวมฟังก์ชันแบบนี้ไว้แหละใช่ไหมเพียงแต่อันนี้หนึ่งขยายมันออกด้วยถูกต้องแล้วก็ทำให้เส้นสายของมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่พอเราขโมยเอาพื้นที่2เมตรรอบๆมาใช้งานเป็นสวนมาใช้งานเป็นระเบียงนิดหน่อยเนี่ยไอ้แทนที่มันจะเป็นผนังทึบเนี่ยมันก็จะดูกว้างขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วขนาดเคาน์เตอร์ดีไม่ดีใกล้เคียงเดิมแต่พอเราเปลี่ยนเป็นกระจกเจาะทะลุเติมระเบียงวางต้นไม้ไปเนี่ยเวลาไปตรงแพนทรีตรงนี้ก็จะรู้สึกว่ากว้างกว่าปกติประมาณดูโปร่งดูกว้างครับมันคือการหยิบยืมพื้นที่ที่ไม่มีใครสนใจเอามาใช้แล้วก็เกณฑ์มาเป็นความรู้สึกภายในของคนที่อยู่อาศัยทีนี้อย่างฝั่งนี้เองเนี่ยมันก็จะมี1ประตูทางเข้าซึ่งเป็นประตูทางเข้ารองแต่ต้องบอกว่าประตูทางเข้ารองอันนี้เนี่ยแต่เดิมมันคือเป็นประตูทางเข้าหลักของบ้านจัดสรรแล้วก็เข้ามาก็เจอบันไดนี่คือของเดิมเลยโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้หนึ่งพาเดินมาดูมุมนี้บ้างนะฮะครับได้เลยตอนนี้หนึ่งก็พามาดูอีกแกนหนึ่งนะครับซึ่งก็จะต่อเนื่องจากส่วนของ dining ครับตรงนี้มันจะเป็น living ที่มีพื้นที่ outdoor ด้วยใช่เดี๋ยวลองเปิดตรงนี้กันดูกันนะฮะส่วนที่เราอยู่ตรงเนี้ยเรียกว่าเป็นส่วนต่อเติมเรียบร้อยแล้วก็กันพื้นที่ไว้อีก3เมตรคือแนวที่บ่งบอกว่าเป็นส่วนต่อเติมต่อขยายมาอีก1อาคารก็คือแนวเสาตรง living นี่มาตรงนี้เลยใช่ไหมฮะทีนี้ให้หนึ่งพูดถึงเรื่องการดีไซน์ฟังก์ชันตรงนี้ที่มันเหมือนมันจะมีการ extend พื้นที่ออกไปข้างนอกด้วยเนาะครับพอมาถึงโซนนี้แล้วหมายความว่าเราอยากทำอะไรเราก็ทำได้แล้ว ก็สังเกตว่าระบบโครงสร้างก็จะเปลี่ยนตรงเนี้ยเราก็เอาเสาตรงหัวมุมของบ้านเนี่ยออกไปแต่ว่าใช้วิธีว่าทำเสาให้มันร่นออกไปข้างนอกแล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นเสากลมแกนเสาต้นเนี่ยก็จะหลุดออกจากโครงสร้างเดิมครับไอ้ตรงส่วนเชื่อมต่อของบ้านเดิมกับบ้านใหม่เนี่ยก็มีการตอกเข็มแยกครับแล้วก็เว้นเป็นจอยไว้สำหรับในเชิงโครงสร้างเพื่อให้เวลาวันหนึ่งมันชุดตัวมันไม่ดึงกันไปประมาณนี้ครับโอเคฮะทีนี้ในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้บ้างที่หนึ่งมีการดีไซน์ให้เชื่อมต่อกับ outdoor ตรงนี้มีชิงช้าอะไรอย่างนี้นะครับก็วิธีออกแบบก็เลยออกแบบให้บานประตูตรงนี้หลังจากที่เราเอาเสาหลุดออกไปนอกแกนเนาะบานประตูนี้ก็เป็นบานประตูบานเลื่อนเข้ามุมที่เวลาเปิดออกเนี่ยก็คือมันจะหายไปหมดเลยก็คือสามารถเปิดบานเลื่อนทั้งหมดซ่อนเข้าไปตามแนวเสาที่เราพอกขึ้นมาให้มันหนาขึ้นหน่อยทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากจะให้หนึ่งเล่าก็คือเรื่องของวัสดุพื้นจะเห็นว่าตั้งแต่ทางเข้ามามันก็จะมีส่วนของกระเบื้องนะแต่ว่าเนี่ยส่วนตรงเนี้ยไอ้แกนเนี้ยที่เป็น pantry dining แล้วก็ living เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นไม้อันนี้ทำไมถึงเลือกเป็นแบบนี้ฮะแล้วก็มีวิธีการเลือกในแง่ดีไซน์ไงว่าทำไมถึงเป็นโทนสีที่สว่างหน่อยนะครับผมเมื่อถึงจุดที่เป็นอยู่พักอาศัยฮะแล้วก็อยากให้เขารู้สึกผ่อนคลายสบายเหมือนเข้าบ้านเราพยายามเล่นกับพื้นที่เปลี่ยนถ่ายพื้นที่สีเทาอย่าง
เวลาเข้ามาในบ้านเนี่ยก็จะยังไม่รู้สึกเข้ามาในบ้านนะด้วยที่เราใช้หินฟีลลิ่งตรงนั้นก็จะเป็นข้างในที่เย็นแต่หรือว่าเราอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยเราชอบเล่นอะไรกับมันความรู้สึกที่ข้างในเป็นข้างนอกข้างนอกเป็นข้างในพอก้าวมาถึงส่วนนี้จริงๆอ่ะก็เปลี่ยนเป็นพื้นไม้ซึ่งไม้เนี่ยเป็นฟีลลิ่งของการอยู่อาศัยภายในบ้านแล้วก็เป็นทั้งความรู้สึกการอยู่อาศัยนอกบ้านเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ไม้ก็เป็นความรู้สึกที่ได้ก้ำกึ่งทั้ง2แบบการคุมโทนของพื้นที่ส่วนอยู่อาศัยจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่าโทนสีก็จะเปลี่ยนไปหมดมูดแอนโทนเนี่ยเราก็จะคอนโทรลเป็นโทนไม้หมดอย่างตัวตู้บิวอินเองตัวพื้นเองตัวเสาเนี่ยก็มีการเบิ้ลคือตัวเสาเนี่ยถ้าเป็นตัวเสาบ้านจัดสรรเนี่ยจะเป็นเสาขนาดประมาณ25x25ซึ่งก็อย่างที่บอกผมพยายามจะทำให้มันดูไม่เป็นบ้านก็เลยมีการทำให้ proportion มันเปลี่ยนนิดนึงครับก็จะหุ้มอะไรเข้าไปด้วยนะหุ้มเข้าไปแล้วก็จะดูกลายเป็นแกนอีกแบบครับแล้วก็มีโทนไม้แล้วก็ไปตัวครัวด้านหลังก็เป็นโทนไม้สีเดียวกันที่มีการเลือกใช้น้ำหนักเข้มกลางแล้วก็อ่อนครับอย่างพื้นไม้อันนี้1เลือกมาเป็นไม้จริงหรือว่าเป็นลักษณะของพวกแบบเอนจิเนียร์อะไรแบบนี้ฮะแล้วก็มีเหตุผลยังไงว่าทำไมถึงเลือกแบบไหนสิ่งที่เจ้าของบ้านล้วนจะอยากได้คือว่าดูแลรักษาง่ายคงทนถาวรเนี่ยแล้วก็ทุกวันนี้ในท้องตลาดก็มีให้เลือกหลายแบบไม้จริงก็คือคนที่ appreciate กับความจริงของไม้แล้วว่าปัญหาของมันก็คือว่ามันต้องดูแลรักษาก็คือมีเรื่องกลัวมีเรื่องอะไรที่ต้องวิธีติดตั้งกับผู้ติดตั้งก็ต้องเคลือบน้ำยาอะไรมาดีๆเลยไม่บิดไม่งออะไรเงี้ยนี่คือไม้จริงแต่ว่าก็ได้เรื่องความเป็นไม้จริงสิ่งที่เราเจอแบบที่2ไม้จริงก็คือว่าสีฮะอันนี้เป็นปัญหาหลักเลยตะกี้ผมพูดเรื่องโทนสีใช่ไหมว่าเราอยากเล่นน้ำหนักสีเข้มกลางแล้วก็อ่อนให้มันรู้สึกเบาสบายเหมาะกับบ้านเด็กไม่ใช่บ้านผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็ไม้จริงเนี่ยแทบจะไม่มีทางไม้จริงในประเทศนะฮะไม่มีทางที่จะได้ไม้สีอ่อนเหมือนที่จะไปแมทช์กับชุดโซฟาเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้ครับใหญ่ตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบเนื้อไม้ข้างบนเป็นไม้จริงนะทำเป็นสีที่มันอ่อนแมทช์กับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆของเราได้แล้วก็เนื้อข้างล่างก็จะเป็นไม้จริงอีกประเภทหนึ่งแล้วก็เขาก็มีการผสมเทคโนโลยีของเขานะเห็นว่ามีแร่หินอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นไม้ที่กันความชื้นไม่บวมอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการอบจากเครื่องอย่างดีวัสดุมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ครับก็เดี๋ยวเสริมหนึ่งนิดนึงว่าอย่างไม้ที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นไม่ได้เป็นพื้นไม้เอนจิเนียร์ทั่วไปนะฮะมันจะเป็นไม้อีกรุ่นหนึ่งที่ชื่อว่า Ultra Engineer ก็จะมีเทคโนโลยีในการผลิตที่มันพิเศษมากขึ้นอันนี้จะเป็นของแบรนด์ O2E ซึ่งผมเองก็เคยไปรีวิวมาแล้วนะครับตัว Ultra Engineer เนี่ยเขาจะมีการเคลือบผิวด้วยเทคโนโลยีที่ทำให้สามารถกันน้ำกันชื้นกันรอยขีดข่วนแล้วก็กันพวกแมลงปลวกอะไรอย่างนี้ได้ดังนั้นอย่างเมื่อกี้ที่1บอกเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเด็กเล่นมีเอาของเล่นเอาอะไรมาขูดขีดเป็นรอยเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยแล้วก็สมมติน้ำหกอะไรหกแล้วเถอะอาหารต่างๆสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะไม่มีเรื่องของการแบบโก่งงออะไรแบบนี้แล้วก็เรื่องของพวกลายไม้ต่างๆโทนสีก็จะมีให้เลือกหลายแบบเหมือนกันพอเราไปสัมผัสดูก็จะรู้เลยว่าไอ้ผิวหน้าเนี่ยมันเป็นแบบไม้ธรรมชาติเนี่ยต่อให้เท้าเปล่าเดินอะไรก็รู้สึกถึงฟีลลิ่งที่โอเคได้ดีเลยแล้วก็ของ O2 เองเนี่ยเขาจะมีอีก1แบรนด์นะครับเป็นไม้เทอร์โมรีที่เอาไว้สำหรับใช้ภายนอกบริเวณโซน outdoor ซึ่งโซน outdoor ปกติแล้วเราก็ไม่ใช้เป็นไม้เทียมนะแล้วก็ผิวสัมผัสอาจจะแบบไม่ได้ feeling ดีมากเท่าไหร่ตัวเทอร์โมรีเนี่ยมันจะเป็นไม้สนที่นำเข้าจากเอสโตเนียเลยครับรูปแบบของเขาก็คือทนได้ทุกสภาพอากาศเจอแดดก็ไม่ต้องกังวลฝนก็ไม่ต้องกังวลแล้วก็อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกเจ๋งก็คือเวลามันเจอแดดร้อนๆอ่ะแล้วเราไปเหยียบอ่ะมันจะไม่ได้อมความร้อนแบบนั้นด้วยนะอุณหภูมิไม่ได้แบบร้อนแบบต้องเดินเขย่งอะไรแบบเนี้ยคือตัวไม้เทอร์โมรีเนี่ยจะมีผ่านกรรมวิธีการอบที่เป็นวิธีแบบธรรมชาติไม่มีสารเคมีเจือปนนะครับแล้วก็ลวดลายก็จะสวยงามแบบนี้ใช้งานได้ทนทานเลยก็มีรับประกันเป็นแบบหลาย10 ปีเลยครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับพื้นที่ภายนอกแบบนี้เป็นเทเรสเป็นเด็กหรือถ้าเกิดใครมีสระว่ายน้ำอะไรว่ายน้ำเสร็จเท้าเปียกๆขึ้นมาก็ยังทนได้อยู่ก็ลองดูเป็นออปชันนะครับใครที่สนใจก็ลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เป็น YouTube ของทาง O2E เขาหรือว่าจะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์เดี๋ยวผมจะมีลิงก์คอนแทคต่างๆไว้ที่ description ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยจะให้1พาไปดูอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นมุมส่วนของ living ซึ่งก็จะเป็นโซนหลักเลยแล้วก็เป็นพื้นที่ไฮไลท์ที่มันมาพร้อมกับการต่อเติมอาคารนี้ด้วยครับค
คือพอเข้ามาอยู่ข้างในแล้วแบบก็รู้สึกว่าสเปซมันดูมันดูโอโถงดูแกรนกว่าข้างนอกเยอะคือข้างนอกอย่างที่หนึ่งบอกว่ามันมีความแบบค่อนข้างจะยังไม่เผยตัวตนอ่ะค่อนข้างปิดอ่ะคือมันทึบจนเราไม่ได้ expect อะไรอ่ะไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไงโอ้แล้วนี่พอยิ่งเปิดออกนี่ยิ่งแบบมองเห็นท้องฟ้าอะไรแสงเข้าไม่ได้เยอะเลยครับคือจริงๆชั้นหนึ่งสำหรับส่วนต่อขยายเนี่ยแค่ living นะคือ living คือ living 1 ชุดที่ได้ space ทั้ง vertical แล้วก็ horizontal ทีนี้อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกคือถ้าย้อนกลับไปตอนที่หนึ่งบอกว่าถ้าเป็นคนทั่วไปต่อเติมอาจจะคิดง่ายๆเขาอาจจะไปลักษณะเลือกบ้านโมดูล่าหรือบ้านคอนเทนเนอร์การต่อเติมอาจจะเป็นสเกลที่ไม่ได้ใหญ่นะแต่อันนี้สิ่งที่หนึ่งทำคือแล้วว่ามันค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจากของเดิมประตูทางเข้าหลักมันไม่ได้เข้ามาเจอดับเบิลรูมนะอันนี้พอหนึ่งเข้ามาเจอดับเบิลรูมปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยแน่นอนเราต้อง expect สิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ถูกคิดมาจากตอนโน้นที่เราคุยกันว่าเฮ้ยโจทย์มันต้องกลมกลืนกันหมดนะอันนี้มันอาจจะกลายเป็นแค่ก็ living เล็กๆเป็นแมนเคฟของคุณพ่ออะไรแค่นั้นหรือเปล่าเงี้ยออกมาทำงานอดิเรกอะไรเงี้ยใช่ที่นัดเจอเพื่อนๆอะไรเงี้ยแต่นี่คือมันเป็นประสบการณ์ที่มันใหญ่ขึ้นและตรงนี้มันก็โอ้โหแปลว่าใหญ่สุดเลยก็รู้สึกว่าเป็นงานคิดที่ดูน่าสนใจดีครับพูดถึง planning เดิมเนี่ยบ้านจะจบที่หลังหน้าต่างหลังประตูบานเลื่อนนี้ไปเนาะเราก็เชื่อมต่อด้วยตัวน้ำที่ล้วงจากข้างนอกเวลาเราเดินผ่านเนี่ยล้วงเข้ามาเชื่อมมาถึงข้างในเว้นที่ตรงนี้ไว้เนี่ยตรงเนี้ยเป็นส่วนของ expansion joint นี่แหละครับที่ว่าเป็นทางเชื่อมแล้วก็มี joint โครงสร้างไว้แล้วก็ตรงเนี้ยจะพอดีกับ lift pit คือเตรียมว่าถ้าจะมีลิฟต์บ้านเนี่ยจะอยู่ช่องนี้ฮะก็คือคุณพ่อที่เผื่อว่าวันหนึ่งจะต้องนั่งรถเข็นเนี่ยก็สามารถใช้ลิฟต์ขึ้นไปข้างบนได้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีห้องนอนอยู่ตรงนี้ซึ่งห้องนอนที่ว่าเนี่ยคือบล็อกทุกอย่างของ8 เมตรห้องนอนเนี่ยอยู่ตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยฮะซึ่งถ้าผังเดิมเนี่ยเราจะไม่มีวันคอนเน็กสวน8 เมตรที่เราอุตส่าห์จ่ายเงินเพิ่มมาตั้งเยอะได้เลยเพราะมันเป็นห้องนอนมันจะกลายเป็นส่วนของห้องนอนนั้นๆซึ่งไม่มีใครได้ประโยชน์เราก็เลยตัดสินใจจะย้ายห้องนอนออกย้ายห้องน้ำออกเชื่อมต่อ living กับ dining แล้วก็ครัวแล้วก็มาที่ศาลาได้พอมาถึงตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแกนออกมาใหม่แก๊ปก็จะเห็นว่ามีการใช้เส้นเดิมและคำถามของราคาที่อยู่ข้างนอกก็จะมีคำตอบตรงนี้แหละว่าเส้นสายมันจะพาเราให้ไปได้กว้างกว่าพื้นที่ภายในที่เราอยู่พอเราไม่ได้ออกแบบบ้านเป็นแปลนสี่เหลี่ยมผนังเป็นสี่เหลี่ยมพอเราเลือกให้มันค่อยๆขยายขึ้นไปตามที่ดินที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยฮะสเปซมันก็ดูไม่ถูกกรอบสเปซมันดูเบลอระหว่างพื้นที่ภายในกับภายนอกตัวฝ้าเพดานก็ต่อเนื่องไปถึงที่หลังคาตัวภาษาสถาปัตยกรรมก็เป็นภาษาที่ไม่ได้เกิดจากการประดิษฐ์แต่ว่าเป็นการบ่งบอกถึงการใช้สอยข้างในมองจากข้างนอกอาจจะมีคำถามว่าทำไมต้องขยับแต่พอมองจากข้างในมันจะรู้ว่ามันแค่เอาเนื้อของพื้นที่ว่างภายในออกไปเป็นรูปทรงภายนอกเท่านั้นเองซิมเพิลมากๆประมาณนี้แล้วก็อย่างเส้นสายเนี่ยถ้าเกิดใครที่ช่างสังเกตหน่อยก็จะอย่างที่หนึ่งบอกข้างบนมีเส้นต่อเนื่องข้างล่างคิ้วอะไรก็ยังคงทำหน้าที่ของมันไปนะแล้วก็ถ้าพูดถึงแลนด์สเคปข้างนอกแต่อย่างตรงนี้มันมีประตูที่ออกได้ก็คือ2 บานตรงกลางอีก2 ฝั่งนี่คือฟิกใช่ไหมฮะใช่ครับซึ่ง2 บานตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็จะออกไปยังส่วนที่เชื่อมต่อไปยังบ้านน้องชายด้วยใช่ก็ด้วยระดับเนี่ยครับบ้านนั้นเป็นระดับบ้านเดิมเนาะพอเราเติมบ้านส่วนใหม่แล้วก็อยากให้มันสูงขึ้นเราอยากให้เดินเชื่อมกันไปได้อย่างสมูทเนี่ยก็เลยทำเป็นทางลาดอ่อนๆแล้วก็คอนเน็กไปถึงระเบียงหน้าบ้านน้องชายเลยแล้วก็วางจุดหมายตาไว้อีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้ต้นจิกน้ำนะก็จะเป็นต้นที่คอยให้ร่มเงากับสวนตัวเคาน์เตอร์ทีวีเนี่ยก็เชื่อมต่อไปด้วยนะยาวไปกลายเป็นเบนช์ของแลนด์สเคปภายนอกตอนนี้หนึ่งก็พาขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับซึ่งชั้น2เนี่ยเราจะมาดูในส่วนของตัวอาคารที่ต่อเติมใหม่ครับผมแล้วก็นี่เราเข้ามาในส่วนของเป็น master bedroom แล้วใช่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแค่ส่วนพักผ่อนอย่างเดียวใช่ไหมครับอย่างมุมนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็น living ใน master นะใช่ครับก็คือนั่งทำงานนั่งดูทีวีก่อนนอนก็ไม่ต้องลงไปข้างล่างครับแล้วก็มีโต๊ะทำงานที่มีแสงธรรมชาติเข้าทางขวาอันนี้ก็จะเชื่อมโยงไปถึงส่วน
living double volume ข้างล่าง ใช่ ซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันนะทีนี้มีอย่างหนึ่งที่อยากถามหนึ่งก็คือทำไมมันถึงต้องมีการเว้นช่องว่างระหว่างผนังกับฝ้าคือไม่ได้ขึ้นไปจบชนเลยนะ คือเราไม่ได้มองตัวผนังที่เราสร้างมาทั้งหมดเนี่ยครับเป็นผนังฟังก์ชันครับจริงๆเราอยากทำสถาปัตยกรรมที่รู้สึกได้ว่ามันก่อร่างสร้างสเปซมาจากการวางผนังหลายก้อน ถ้าเราทำปิดมันชนกันเนี่ยฮะมันจะเหมือนเราทำห้องฮะแต่ว่าพอเราตั้งใจสื่อว่ามันคือผนังที่วางอยู่5อันเนี่ยแล้วก็มีแผ่นที่ทำหน้าที่เป็นหลังคา4 อันเพื่อให้มันเกิดความรู้สึกที่ว่ามันไม่ได้เป็นก้อนหุ้มอะไรเงี้ยมันเลยต้องมีแบบข้างหน้าเนี่ยผนังเนี่ยก็คือยื่นทะลุตัวหลังคาก็ยื่นไปข้างหน้าไอตัวขวาสุดเนี่ยก็เลยแบบให้ตัวหลังคามันเหมือนลอยอยู่บนผนังแล้วก็เป็นประกอบกับเป็นช่องแสงที่ให้แสงธรรมชาติเข้าภาษาสถาปัตยกรรมก็ดูแบบจริงๆมันลดความเป็นกรอบเป็นกล่องนะฮะซึ่งโอเคมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามนะคือพอบ้านมันไม่ดูเป็นกล่องเราก็จะรู้สึกโปร่งโล่งเหมือนอยู่ภายนอกฮะที่มีแอร์ติดแอร์แล้วก็ลมแอร์ไม่ออกไปข้างนอกแสงธรรมชาติมันเข้ามันจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเราอยู่ในห้องครับซึ่งแต่ว่าตรงนี้ก็คือมีกระจกอยู่นะเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นช่องลมผ่านอะไรเข้าได้ไหมไม่ใช่นะครับตอนนี้ก็เข้ามาส่วนพักผ่อนนะฮะก็จะเป็นห้องที่ดีไซน์เป็นกระจกรอบเลยครับแล้วก็มองเห็นวิวภายนอกมันก็เป็นการยืนยันโลเคชันอีกทีหนึ่งนะว่ามันเป็นบ้านท้ายซอยใช่แล้วก็คือวิวด้านหลังก็จะมีทั้งที่เราอาจจะควบคุมได้ควบคุมไม่ได้ครับส่วนกระจกเองก็มีการทำเข้ามุมตัวเสาเองก็ทำให้หายไปวิธีมันก็คือว่าทำเสาให้หลุดออกจากตัวพื้นที่ภายในครับให้หลุดออกจากโครงสร้างไปอยู่ข้างนอกตรงเนี้ยมันอิสระแล้วเพราะว่าเราทำโครงสร้างขึ้นมาใหม่มันก็เลยไม่มีอะไร obstruct space ตรงนี้เลยกระจกก็เลือกใช้กระจกพื้นถึงฝ้าได้ถ้าเราไปทำกับบ้านส่วนเก่าก็จะเห็นว่าเราไม่ได้เลือกทำตรงนั้นเพราะว่ามันก็ข้อจำกัดเยอะครับfeeling ของการตื่นเช้ามาทุกๆวันมันก็จะเราอาจจะลืมไปเลยด้วยซ้ำว่าอยู่ในบ้านที่อยู่ในกรอบบ้านจัดสรรอย่างห้องน้ำก็จะมีวิธีคิดแบบว่าจริงๆเราใช้แผนห้องน้ำเดิมเลยนะที่มีให้อันที่มันดูกว้างขนาดเนี้ยเพราะว่าส่วนที่เป็นส่วนแห้งมีบาธทับเลยฮะแล้วก็ส่วนล้างมือแต่ว่าเราก็มองเป็นส่วนแห้งเนี่ยจริงๆก็คือห้องนอน1ห้องเป็นห้องนอนแผนเดิมเนี่ยคือห้องนอนซึ่งห้องนอนเป็นส่วนแห้งอยู่แล้วก็มีห้องน้ำเราก็เก็บห้องน้ำที่เป็นโถสุขภัณฑ์ปัสสาวะเนี่ยไว้แล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นห้องนอนก็ปูกระเบื้องให้กลายเป็นส่วนแห้งของห้องน้ำซึ่งก็เลยได้สเปซของห้องน้ำใหม่แล้วก็วางให้คอนเนคกับห้องนอนตรงนี้แล้วก็มี walk-in closet ขนาดใหญ่ตรงอยู่หลังเตียงครับก็คือที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นว่ามันคือการร้อยเรียงเรื่องราวใหม่ให้มันสอดคล้องกันไม่ใช่คิดแยกแบบต่อเติมและบ้านเดิมอะไรครับคือพอได้เห็นทั้งหมดแล้วมันก็เห็นเหตุผลนะที่มันจำเป็นว่าทำไมถึงต้องมีสถาปนิกที่จะมาแบบดูว่าของเดิมเป็นยังไงของใหม่จะจัดการยังไงแล้วก็ทำให้เป็นเรื่องเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันเชื่อมโยงกันแบบไม่มีรอยต่อนะแล้วก็มีคอนเซปต์หรือแนวคิดใหม่ที่มันต่อยอดเพิ่มขึ้นมาด้วยหัวใจของมันคือการเชื่อมโยงเราต้องนึกถึงชีวิตของคนที่จะใช้อยู่ในแต่ละโครงการในบ้านหลังนั้นครับแล้วก็ต้องอ่านให้ออกต้องอ่านชีวิตของทุกคนสัมภาษณ์เขาให้ครบวางแผนชีวิตของเขาแบบที่มันค่อนข้างจะมีพลวัตวันนี้อาจจะเป็นอย่างหนึ่งอนาคตอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ต้องวาง strategy ไว้แล้วก็เป็นการทำงานด้วยกันแล้วตัวเจ้าของบ้านแต่ละคนพอได้ร่วมงานกับเราก็จะได้เข้าใจว่าเขาก็ต้องออกแบบชีวิตของเขาเองด้วยแล้วก็กำหนดเป้าหมายของแผนชีวิตตั้งแต่วันนี้พร้อมกับการทำบ้านไปด้วยกันแล้วทุกอย่างมันจะไปตามโจทย์ไปเรื่อยๆแล้วก็วันหนึ่งมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะชีวิตเราล้วนเติบโตล้วนเปลี่ยนแปลงครับเงื่อนไขชีวิตก็ล้วนเปลี่ยนไปมันก็ค่อยมานั่งออกแบบกันทีละสเตจของชีวิตช่วงอายุก็เหมือนชีวิตเราที่เติบโตขึ้นมาครับมันก็ดิ้นได้อยู่เสมอบ้านก็เป็นสิ่งนั้นครับบ้านหลังนี้เองเราเห็นว่าหนึ่งมีการให้ความสำคัญกับเรื่องของความสัมพันธ์ของคนของสมาชิกในบ้านเยอะมากหรือว่าเป็นชีวิตที่อาศัยอยู่ในสถาปัตยกรรมนะแล้วก็ตอนนี้หนึ่งมีออกหนังสือเล่มใหม่แล้วเราเห็นมีคำหนึ่งที่เราอยากรู้ความหมายชัดเจนขึ้นคือหนึ่งใช้คำว่า life lab อยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรยังไงคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะ
สนใจกับเอสเธติกความงามภายนอกของงานสถาปัตยกรรมสนใจกับฟังก์ชันที่มันใช้สอยได้ดีหรือว่าแม้แต่การออกแบบสถาปัตยกรรมที่มันใหม่ๆที่มันแบบไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อนเพื่อจะได้หาคำตอบใหม่ๆแต่พอเราทำงานไปได้ระดับหนึ่งเนี่ยเราก็ได้พบว่าสิ่งที่เป็นแก่นสำคัญที่สุดเนี่ยเรามัวไปมองหาอะไรข้างนอกเต็มไปหมดเลยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของสถาปัตยกรรมคือชีวิตของคนที่เข้าไปใช้อยู่ในสถาปัตยกรรมนะครับงานทุกงานที่เราทำช่วงหลังเนี่ยมันเลยกลายเป็นงานที่ว่ากันด้วยการคราฟชีวิตที่มันอินดิวิวแต่ละคนแล้วก็ค่อยๆลงลึกไปถึงความสัมพันธ์ของเขาและคนรอบๆตัวเขามันก็จะไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในบ้านแต่อาจจะเป็นของคนที่อยู่ข้างนอกในมิติของเพื่อนญาติพี่น้องหรือว่าหน้าที่การงานนะแล้วก็บางครั้งเราก็มองไปถึงแผนอนาคต5 ปี10 ปีแล้วก็ค่อยๆปั้นรูปจากข้างในฮะแล้วร้อยเรียงออกมาเป็นกวีอันใหม่ที่มีเจ้าของบ้านมาคอยร่วมออกแบบชีวิตเขาอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยตัวทุกคนที่เริ่มกระบวนการนี้กับเราอ่ะมันก็จะเหมือนค่อยๆตกให้แผนชีวิตมันเข้าที่เข้าทางพอบ้านมันเสร็จรู้ไหมฮะมันเป็นยังไงคือมันเหมือนเราออกแบบรถแมพของชีวิตเราไว้ระดับหนึ่งภายใต้สิ่งที่มันครอบคลุมตัวเราอยู่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นไปได้สูงที่ชีวิตเราจะดำเนินไปตามรถแมพเนี่ยเพราะเราอยู่กับมันทุกวันเช้ามาก็อยู่กลางวันก็อยู่ตกเย็นก็อยู่ทุกอย่างมันเป็นตามรถแมพที่เราเป็นชีวิตมันก็จะเข้าที่เข้าทางขึ้นครับอันนี้คือสิ่งที่เราเชื่อแล้วเราทำอยู่ทุกวันนี้ครับ